พื่อการศึกษาทางจักรวาลวิทยาได้อย่างถูกต้องแม่นยำนักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องทำความเข้าใจอิทธิพลของโครงสร้างขนาดใหญ่ของเอกภพที่มีผลต่อการวัดค่าต่างๆโดยเฉพาะอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงจากโครงสร้างขนาดใหญ่ในระดับอภิมหาโครงสร้างกีบปูเป็นโครงสร้างทางจักรวาลวิทยาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาจนถึงปัจจุบันมีความยาวประมาณ 1,300 ถึง 1,400 ล้านปีแสงประกอบไปด้วยกระจุกกาแล็กซีประมาณ 45% กาแล็กซี 30% และสสาร 25% ของทั้งหมดความยิ่งใหญ่ของกีบปูและอีก 4 อภิมหาโครงสร้างทรงอิทธิพลที่ครอบครองสสารกว่า 1 ใน 4 ของจักรวาลพวกมันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะมาพลิกโฉมความเข้าใจของเราทั้งจุดกำเนิดและจุดจบของเอกภพโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับกีปูคืออภิมหาโครงสร้างที่สั่นสะเทือนวงการดาราศาสตร์เพราะนี่คือสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยยืนยันได้ในจักรวาลด้วยความยาวเหยียดถึง 1,300 ถึง 1,400 ล้านปีแสงหากลองนำกาแล็กซีทางช้างเผือกมาวางเรียงต่อกันเราจะต้องใช้มากกว่า 13,000 กาแล็กซีถึงจะมีความยาวเท่ากับกีปูเพียงหนึ่งเดียวทางช้างเผือกจึงดูเหมือนเป็นเพียงเม็ดทรายเล็กๆบนเส้นด้ายที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาซึ่งหากเดินทางด้วยความเร็วแสงต้องใช้เวลายาวนานถึง 1,400 ล้านปีเพื่อข้ามจากฟากฝั่งหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งดังนั้นหากเริ่มออกเดินทางในวันที่โลกเพิ่งจะเริ่มมีสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอย่างยุคพรีแคมเบียนก็จะพึ่งถึงปลายทางในปัจจุบันนี้เองซึ่งนานยิ่งกว่าประวัติศาสตร์การถือกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์เสียอีกนอกจากขนาดที่น่าตกใจมวลของมันก็น่าทึ่งไม่แพ้กันกีบปูประกอบไปด้วยมวลถึง200ควาดริลเลียนหรือราว 200,000 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์จากการรวมตัวของกระจุกกาแล็กซีถึง68แห่งซึ่งแต่ละกระจุกมีกาแล็กซีนับพันอยู่ภายในการรวมตัวที่หนาแน่นนี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเจ้าแห่งแรงโน้มถ่วงของเอกภพแรงดึงดูดมหาศาลนี้ส่งผลต่อกาแล็กซีในระยะไกลถึง815ล้านปีแสงซึ่งรวมถึงทางช้างเผือกของเราที่กำลังถูกดึงให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางนั้นด้วยความเร็วประมาณ276กิโลเมตรต่อวินาทีชื่อกีปูไม่ได้ถูกตั้งขึ้นอย่างเลื่อนลอยแต่มีที่มาอันลึกซึ้งด้วยแรงบันดาลใจจากอารยธรรมอินคาในอดีตชาวอินคาใช้ชุดเชือกถักและเงื่อนปมหลากหลายรูปแบบเพื่อบันทึกสถิติบัญชีและปฏิทินนักวิทยาศาสตร์จึงหยิบยกชื่อนี้มาใช้เพราะหากมองผ่านแผนที่ดาราศาสตร์กีปูจะปรากฏเป็นเส้นใยจักรวาลขนาดมหึมาที่เชื่อมต่อกระจุกกาแล็กซีทั้ง68แห่งเข้าด้วยกันโดยกระจุกเหล่านี้จะวางตัวอยู่ตามปมหรือจุดเชื่อมต่อของเครือข่ายราวกับเงื่อนบนเส้นเชือกของชาวอินคาที่กำลังบันทึกรหัสลับของจักรวาลเอาไว้อย่างน่าประหลาดใจนอกจากรูปร่างแล้วการตั้งชื่อนี้ยังมีความหมายเชื่อมโยงกับภูมิศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญเพราะข้อมูลหลักที่ใช้ค้นพบและวัดระยะห่างของกีปูนั้นได้มาจากหอดูดาวในประเทศชิลีซึ่งเป็นหัวใจของอาณาจักรอินคาในอดีตและเป็นที่ที่กีปูของจริงที่มีอายุประมาณ 4,600 ถึง 5,000 ปียังคงถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์จนถึงปัจจุบันและในวันนี้กีปูจึงไม่ได้เป็นแค่ชื่อของเส้นใยฝ้ายที่ถูกถักทอเป็นเงื่อนปมอีกต่อไปแต่กลายเป็นชื่อของอภิมหาโครงสร้างของจักรวาลที่มีอิทธิพลต่อมวลสสารกว่า 25% ในจักรวาลบริเวณใกล้เคียงแม้ในทางทฤษฎีกีปูจะถือว่าเป็นแชมเปี้ยนที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลเท่าที่สังเกตได้ทว่ายังมีโครงสร้างยักษ์ในจักรวาลที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Hercules Corona Borealis Great Wall ที่อ้างสถิติความยาวน่าเหลือเชื่อถึง 10,000 ล้านปีแสงซึ่งฟังดูเหมือนจะชนะขาดลอยแต่เหตุผลที่กีปูยังคงครองตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ได้รับการยืนยันแล้วอย่างเป็นทางการมีเงื่อนไขตัดสินสำคัญเพียงข้อเดียวคือการเชื่อมต่อกันอย่างแท้จริงของโครงสร้างโดยรวม
สำหรับกีปูนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้ข้อมูลจากดาวเทียมโรแซตร่วมกับอัลกอริทึม Friend of Friend เพื่อพิสูจน์จนแน่ใจว่ากระจุกกาแล็กซีทั้ง68แห่งนั้นเชื่อมต่อกันเป็นสายใยหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงในขณะที่กำแพงหมื่นล้านปีแสงนั้นแม้จะดูยาวกว่าอย่างมหาศาลแต่นักดาราศาสตร์ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามวลสารเหล่านั้นเชื่อมต่อกันเป็นโครงสร้างเดียวจริงๆหรือเป็นเพียงกลุ่มวัตถุที่บังเอิญมาวางตัวใกล้กันในมุมมองจากโลกของเราเท่านั้นด้วยเหตุนี้ตราบใดที่ยังไม่มีการพิสูจน์ความเชื่อมโยงที่เป็นเนื้อเดียวกันได้อย่างแม่นยำเท่ากับกีปูบัลลังก์อภิมหาโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่มนุษย์ยืนยันได้จึงยังคงตกเป็นของเส้นเชือกแห่งกระจุกกาแล็กซีแห่งนี้เพียงแห่งเดียวกีปูไม่ได้ยิ่งใหญ่อยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่เป็นผู้นำของกลุ่ม4อภิมหาโครงสร้างที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ซึ่งครอบครองสสารประมาณ1 ใน 4ของจักรวาลหากกีปูคือผู้นำของความยาวที่สุดชัปลีคือผู้ที่หนาแน่นและทรงพลังที่สุดมันเป็นอภิมหากระจุกดาวที่โดดเด่นเรื่องของความสันโดษเพราะมันดึงดูดมวลสารรอบข้างเข้าไปหาตัวเองจนพื้นที่รอบๆกลายเป็นความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ที่สุดในเอกภพซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าช่องว่างโบโอทิสด้านเฮอร์คิวลิสในบรรดาแก๊ง5มหาอำนาจนี้มีความหนาแน่นเฉลี่ยต่ำที่สุดมันประกอบด้วยระบบกระจุกกาแล็กซีที่มีมวลน้อยจำนวนมากมารวมตัวกันเป็นแนวยาว154เมกะพาร์เซกหรือประมาณ500ล้านปีแสงถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงเป็นยักษ์ใหญ่ที่ครองสิทธิในฐานะหนึ่งในโครงสร้างที่กำหนดชะตากรรมของสสารในจักรวาลส่วนเซอร์เพนโคโรนาบอเรียลิสโครงสร้างนี้ปรากฏตัวในตำแหน่งที่ดูเหมือนจะซ้อนทับกับเฮอร์คิวลิสบนท้องฟ้าแต่นักวิทยาศาสตร์พบว่าพวกมันอยู่คนละระยะห่างกันอย่างชัดเจนมันเป็นอภิมหาโครงสร้างที่มีมวลถึง 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 17 เท่าของดวงอาทิตย์และมีความยาวถึง234เมกะพาร์เซกหรือ763ล้านปีแสงถือเป็นหนึ่งในจุดรวมตัวของกระจุกกาแล็กซีที่หนาแน่นที่สุดในจักรวาลส่วนที่เราอาศัยอยู่และสครับเจอร์เพกาซัสชื่อของมันมาจากตำแหน่งที่ทอดยาวตั้งแต่กลุ่มดาวช่างแกะสลักพาดผ่านท้องฟ้าไปจนถึงกลุ่มดาวม้าบินมันปรากฏโฉมเป็นเส้นใยอวกาศที่ยาวถึง216เมกะพาร์เซกหรือราว700ล้านปีแสงและประกอบด้วยกระจุกกาแล็กซีถึง32แห่งที่ร้อยเรียงกันอย่างสวยงามพื้นที่เหล่านี้มีสสารทั้งสสารปกติและสสารมืดหนาแน่นเกือบ2เท่าของค่าเฉลี่ยจักรวาลความหนาแน่นนี้มหาศาลจนส่งผลกระทบต่อแสงจากบิ๊กแบงที่วิ่งผ่านโดยไปเพิ่มพลังงานให้อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์ยืนยันการมีอยู่ของพวกมันได้แม้จะยิ่งใหญ่จนทางช้างเผือกกลายเป็นเพียงเม็ดทรายแต่ในเชิงประวัติศาสตร์การวิวัฒนาการของจักรวาลกีปูถูกจัดว่าเป็นโครงสร้างชั่วคราวเท่านั้นเพราะในอนาคตอันไกลโพ้นแรงผลักจากการขยายตัวของเอกภพจะทำให้สายใยยักษ์นี้ขาดสะบั้นออกจากกันเมื่อเอกภพขยายตัวเร็วขึ้นจนความหนาแน่นของสสารลดลงแรงดึงดูดมหาศาลของโครงสร้างกีปูจะพ่ายแพ้ต่อแรงผลักมหาศาลของอวกาศส่งผลให้อภิมหาโครงสร้างนี้แตกสลายกลายเป็นหน่วยย่อยๆกาแล็กซีภายในจะค่อยๆลอยห่างออกจากกันไปตามกระแสการขยายตัวจนในที่สุดพวกมันจะไม่ถูกนับว่าเป็นโครงสร้างที่เชื่อมต่อกันอีกต่อไปปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เปรียบกีปูและเหล่าอภิมหาโครงสร้างเป็นห้องแลบทางฟิสิกส์ที่ใหญ่ที่สุดซึ่งมีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการทดสอบกฎพื้นฐานของจักรวาลในสเกลที่ห้องทดลองบนโลกไม่อาจทำได้โดยในปัจจุบันนักวิจัยใช้โครงสร้างกีปูเป็นกุญแจสำคัญในการพิสูจน์แบบจำลองสสารมืดสสารปริศนาที่เป็นดั่งโครงกระดูกยึดโยงเอกภพไว้ด้วยกันและไขปริศนาค่าคงที่ฮับเบิลค่าคงที่สำหรับอธิบายความเร็วในการขยายตัวของจักรวาลซึ่งปัจจุบันยังคงมีความคลาดเคลื่อนที่เป็นปริศนาใหญ่ในการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของเอกภพทั้งหมด